จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าทีมงานบอกว่าเงินก้อนใหญ่ที่ทุกท่านตั้งใจอดออมและลงทุนมาตลอด30ปีเนี่ยสามารถพังทลายลงได้ภายในเวลาแค่5ปีแรกของการเกษียณอายุเท่านั้นเองค่ะเป็นความจริงที่โหดร้ายมากครับ เพราะสถิติเชิงวิชาการชี้ชัดเลยนะครับว่า 70% ของพอร์ตการลงทุนที่ล่มสลาย จนเงินหมดก่อนที่เจ้าของพอร์ตจะเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการลงทุนผิดพลาดมาทั้งชีวิตเลยนะครับ โอ้โหถ้าอย่างนั้นมันเกิดจากอะไรล่ะคะคือมันเกิดจากการสะดุดล้มช่วงเวลาสั้นๆ เพียงแค่ไม่กี่ปีนี้เท่านั้นเองครับ น่าตกใจมากค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะภารกิจหลักของเราคือการถอดรหัสข้อมูลเชิงวิชาการค่ะเพื่อปกป้องเงินเก็บทั้งชีวิตของทุกท่านจากหลุมพรางที่อันตรายที่สุดของการเกษียณครับผม ใช่ค่ะซึ่งวันนี้เราจะอ้างอิงจากคลังงานวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์การเกษียณแล้วก็หลักการบัญชีที่เน้นมูลค่าพื้นฐานอย่างแท้จริงเลยค่ะคือภาพรวมเนื้อหาที่เราจะเจาะลึกกันเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ตั้งแต่คณิตศาสตร์ของความเปราะบางความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงของการสะสมทุนและการถอนทุนนะครับไปจนถึงเรื่องของโครงสร้างพอร์ตที่ใช้รับมือกับวิกฤตโดยที่ทุกท่านไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการคาดเดาตลาดเลยแม้แต่น้อยครับคือลองนึกภาพตามนี้นะคะช่วงเวลา10ปีที่สำคัญที่สุดในชีวิตการลงทุนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตอนที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆหรือตอนที่เรามีรายได้สูงสุดในวัยกลางคนเลยค่ะถูกต้องครับแต่ในแวดวงเศรษฐศาสตร์การเกษียณเนี่ยเขาจะนิยามช่วงเวลา5ปีก่อนเกษียณแล้วก็5ปีหลังเกษียณว่าเป็นทศวรรษเปราะบางหรือ the fragile decade ครับหรือที่บางคนเรียกว่า retirement red zone ใช่ไหมคะเอ๊ะทำไมช่วงเวลานี้ถึงถูกมองว่าเป็นจุดที่พอร์ตมีความเปราะบางแล้วก็เสี่ยงต่อการล่มสลายมากที่สุดในชีวิตล่ะคะสาเหตุหลักเลยนะครับเพราะมันคือช่วงเวลาที่ปัจจัยหลังการเงิน2อย่างเนี่ยเดินทางมาสวนทางกันแบบสุดขั้วเลยครับสวนทางกันยังไงคะคือในด้านหนึ่งฐานทุนในพอร์ตของทุกท่านจะอยู่ในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยทุกท่านกำลังจะสูญเสียหรืออาจจะสูญเสียไปแล้วซึ่งกระแสรายได้ใหม่จากเงินเดือนที่จะเข้ามาเติมเต็มครับเข้าใจเลยค่ะเหมือนเราปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดอากาศเบาบางที่สุดใช่ไหมคะใช่ครับแบบนั้นเลยเพราะเกิดพายุหรือมีวิกฤตตลาดหุ้นตกลงมาในช่วงเวลานี้พอดีเราก็จะไม่มีเสบียงใหม่มาช่วยพยุงสถานการณ์อีกต่อไปแล้วครับเดี๋ยวนะคะขอทีมงานทวนตรงนี้ให้ชัดๆนิดนึงค่ะคือก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังทำงานอยู่เวลาตลาดหุ้นตกหนักๆเรามักจะถูกสอนมาตลอดเลยนะคะว่ามันคือโอกาสทองเป็นจังหวะที่เราจะได้ซื้อของถูกลงไม่ใช่เหรอคะปกติเราเข้าใจกันแบบนั้นครับแล้วทำไมพอก้าวเข้าสู่วัยเกษียณปุ๊บกฎข้อนี้ถึงเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะคะตรงนี้แหละครับคือจุดที่สมการคณิตศาสตร์มันพลิกกลับด้านหนึ่งสมบูรณ์แบบเลยครับคือในช่วงที่เรากำลังทำงานและสะสมเงินหรือที่เรียกว่า accumulation phase เนี่ยความผันผวนขาลงของตลาดคือมิตรแท้ของเราครับเพราะกลไกอย่าง dollar cost averaging หรือ DCA มันทำงานใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับ DCA ทำให้เราสามารถใช้เงินก้อนเท่าเดิมซื้อสินทรัพย์ได้จำนวนชิ้นมากขึ้นเมื่อราคาตกต่ำลงครับยิ่งตลาดตกเรายิ่งสะสมจำนวนหุ้นได้มากขึ้นเพื่อรอรับพลังทบต้นในอนาคตแบบนี้ใช่ไหมคะใช่ครับแต่พอเราก้าวเข้าสู่ฉากทัศน์ของการถอนเงินหรือ decumulation phase เราไม่ได้เป็นผู้ซื้ออีกต่อไปแล้วครับโอ้โหกลายเป็นผู้ขายแทนใช่ครับเรากลายเป็นผู้ขายกลไกที่เป็นมิตรเมื่อครู่นี้ก็จะกลับกลายเป็นมหากาพย์ที่เรียกว่า dollar cost averaging หรือ DCR ทันทีครับ dollar cost averaging หรือการถอนเงินกัดกินพอร์ตกลไกของมันทำงานยังไงคะถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมันเหมือนกับการที่เราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่จู่ๆมันก็หมุนถอยหลังเร็วขึ้นเป็น2 เท่าหรือเปล่าคะเป็นการเปรียบเทียบที่ตรงจุดมากๆครับคือการบังคับถอนเงินเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในยามที่ตลาดเป็นขาลงเนี่ยมันจะบีบให้เราต้องขายสินทรัพย์ในจำนวนที่มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับเพื่อแลกกับเงินสดก้อนเท่าเดิมใช่ไหมคะใช่ครับลองสมมุติง่ายๆนะครับว่าทุกท่านจำเป็นต้องใช้เงิน 2,000 เหรียญสำหรับค่าครองชีพในเดือนนั้นหากราคาหุ้นที่ท่านถืออยู่เนี่ยตกลงจาก20เหรียญเหลือแค่10เหรียญโหหายไปครึ่งนึงเลยนะคะครับผมทุกท่านจะต้องดึงหุ้นออกมาขายเพิ่มขึ้นถึง2เท่าเลยนะครับคือจากที่ต้องขายแค่100หุ้นก็ต้องกลายเป็น200หุ้นเพื่อให้ได้เงิน 2,000 เหรียญเท่าเดิมครับเดี๋ยวนะคะการที่เราสูญเสียจำนวนหุ้นไปมากขนาดนี้มันก็คือการล็อกผลขาดทุนอย่างถาวรเลยสิคะถูกต้องที่สุดเลยครับแปลว่าต่อให้เราอดทนรอจนผ่านพ้นวิกฤตไปได้แล้วตลาดฟื้นตัวกลับมาที่ราคา20เหรียญเท่าเดิมพอร์ตของเราก็ไม่มีทางกลับมามีมูลค่าเท่าเดิมแล้วครับ
เพราะจำนวนชิ้นของหุ้นที่เรามีเนี่ยมันถูกขายทิ้งไปในราคาต่ำเตี้ยเรียดินเพื่อแลกเงินสดมาจ่ายค่าของชีพไปหมดแล้ว ใช่ครับ หุ้นที่หายไปแล้วจะไม่มีวันกลับมาสร้างผลตอบแทนทบต้นให้เราอีกต่อไปครับ คือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีทางจิตวิทยานะครับ แต่มันคือคณิตศาสตร์ที่โหดร้ายมากครับ แล้วในมุมของวิชาการมีตัวเลขสถิติยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนไหมคะ มีแน่นอนครับ งานวิจัยของนักเศรษฐศาสตร์การเกษียณระดับแนวหน้าอย่างคุณเวดเพาและคุณไมเคิลคิดส์เนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่าร้อยละ77 ถึง 80 ของมูลค่าปลายทางของพอร์ต หรือ terminal value ตลอดระยะเวลา 30 ปี ถูกกำหนดโดยผลตอบแทนในช่วง 10 ปีแรกของการเกษียณเท่านั้นครับ โอ้โห แปลว่า 10 ปีแรกคือชี้ชะตาเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ความพ่ายแพ้คนพอร์ตส่วนใหญ่ เกิดจากผลตอบแทนติดลบในช่วง 5 ปีแรกสูงถึงร้อยละ 70 เลยนะครับ ฟังดูเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปติดกับดักเลยนะคะ คือถ้าตลาดหุ้นตกลงมา เราก็โดนกลไก DCR บังคับขายหุ้นกินทุน ใช่ครับ พอสถิติออกมาน่ากลัวขนาดเนี้ย ทีมงานสังเกตเห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่เลย มักจะหาทางหนีโดยการวิ่งเข้าไปซบหุ้นที่จ่ายปันผลสูงมากๆ หรือหุ้นปันผลขอบบน เพื่อหวังพึ่งพากระแสเงินสด โดยไม่ต้องขายเงินต้น ฮะ แล้วแบบนี้มันไม่ใช่ทางออกที่ปลอดภัยหรือคะ คือมันดูมีเหตุผลตามหลักคณิตศาสตร์อยู่นะคะ ดูเผินๆมันเหมือนจะเป็นทางออกที่ฉลาดครับ แต่นี่คืออีกหนึ่งหลุมพรางที่นักลงทุนมักจะเดินไปติดเลยครับ สิ่งนี้ในทางวิชาการเขาเรียกว่ากับดักมูลค่าหรือ value trap ครับ กับดักมูลค่ายังไงคะ คือตัวเลข PE ที่ต่ำๆหรืออัตราปันผลย้อนหลังสูงๆระดับ 8% หรือ 10% เนี่ย มันไม่ใช่ของดีราคาถูกหรอคะ คือบ่อยครั้งมันไม่ได้เกิดจากการที่ตลาดประเมินค่าผิดครับ แต่มันเกิดจากการเสื่อมถอยเชิงโครงสร้างของธุรกิจนั้นๆ และฐานกำไรสุทธิล่วงหน้าที่กำลังถดถอยครับ หมายความว่าอัตราปันผลที่สูงลิ่วที่เราเห็นในหน้าจอ มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาจากอดีตใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ หากบริษัทสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน เมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาจะต้องประกาศลดหรืองดจ่ายปันผลในอนาคตครับ แล้วถ้างดจ่ายปันผลปุ๊บราคาหุ้นจะเป็นยังไงคะ โอ้โห ราคาที่ตกลงมาอยู่แล้ว ก็จะยิ่งดิ่งพระสุธาลงไปอีกอย่างรุนแรงเลยครับ และนั่นแหละครับที่จะทุบทำลายเงินต้นของทุกท่านอย่างถาวร จากที่คิดว่าจะหนี DCR มากินปันผลสบายๆ กลายเป็นว่าปันผลก็ไม่ได้ แถมเงินต้นก็หายวับไปอีก นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของ value trap ครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะหลีกเลี่ยงกับดักมูลค่านี้ได้อย่างไรคะ เราจะแยกแยะได้ยังไงว่าสินทรัพย์ไหนคือคุณค่าราคาประหยัดจริง เราต้องอาศัยการสร้างสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ marginal safety ตามหลักการบัญชีอย่างเคร่งครัดเลยครับ ๆ ฮะ แล้วหลักการบัญชีที่ว่านี้เราต้องมองหาอะไรคะ เราต้องมองหาสินทรัพย์ที่ซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีที่แท้จริงครับ หรือที่นักวิเคราะห์เรียกว่ามีอัตราส่วน PBV ต่ำกว่า 1.0 เท่าครับ คือมูลค่าทางบัญชีหรือ book value เนี่ย อธิบายง่ายๆก็คือ ถ้าบริษัทปิดกิจการวันนี้ ขายสินทรัพย์ใช้หนี้หมด เงินที่เหลือของเจ้าของจะมีมูลค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ การซื้อหุ้นที่ PBV ต่ำกว่า 1.0 ก็เหมือนการซื้อกิจการในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าชำแหละขายทิ้งซะอีกครับ แต่ทีมงานว่ามันก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเราไปเจาะลึกที่กลุ่มสถาบันการเงิน หรือธนาคารพาณิชย์ที่มักจะมี PBV ต่ำกว่า 1.0 อยู่แล้ว ฮะ เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าตัวเลขฐานทุนที่เขาแจ้งมา มันคือความจริง ไม่ใช่ตัวเลขที่ตกแต่งขึ้นมา เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ การที่ PBV ต่ำกว่า 1.0 ในกลุ่มธนาคารจะปลอดภัยจริงๆ เนี่ย ก็ต่อเมื่อฐานทุนของเขามีความหนาแน่น เพียงพอที่จะรองรับความเสี่ยงได้ครับ แล้วเราจะตรวจสอบกลไกนี้ยังไงคะ เราต้องตรวจสอบลึกลงไปถึงคุณภาพสินทรัพย์ และสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนสินเชื่อปกติ หรือ normalized credit cost ครับ โอ้โห ศัพท์เทคนิคมาเลยค่ะ คำว่า normalized credit cost เนี่ย ขอทีมงานช่วยแปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ให้ผู้ฟังเห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับ พูดง่ายๆ คือ เราต้องดูว่าธนาคารมีการเตรียมเงินสำรองเผื่อเอาไว้สำหรับกรณีที่ลูกหนี้เบี้ยวหนี้อย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ครับ คือถ้าแอบซ่อนหนี้เสียไว้ใต้พรม ตั้งสำรองไว้น้อยเกินไป มูลค่าทางบัญชีที่เห็นสูงๆ ก็คือตัวเลขลวงตาใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ วันที่ความจริงเปิดเผยหนี้เสียทะลักออกมา
มูลค่าทางบัญชีจะถูกล้างบาง ราคาหุ้นจะร่วงหนัก และเงินต้นเราก็จะหายวับไปครับเข้าใจเลยค่ะ แปลว่าการวิเคราะห์ margin of safety ต้องมองทะลุลงไปถึงโครงสร้างความเสี่ยงของสินทรัพย์ด้วย ใช่ครับผม แต่สำหรับผู้ฟังทั่วไป การจะไปนั่งงัดงบการเงินแบบนี้อาจจะยากไปนิดนึง ในระดับสากลเขามีเครื่องมือหรือกองทุนที่ช่วยจัดทับคัดกรองเรื่องพวกนี้ไหมคะ มีแน่นอนครับเครื่องมือจัดทับสากลที่เน้นคุณค่าราคาประหยัด และมีความสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นกองทุน Dodge & Cox Stocks หรือ DODGX ครับกองทุน DODGX ครับ แล้วก็มีกองทุน T. Rowe Price Small Cap Value หรือ PRSVX กองทุน Dean Mid Cap Value หรือ DALCX รวมถึง Vanguard Value Index ETF ด้วยครับโอ้โห มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ซึ่งกองทุนพวกนี้จะช่วยสร้างสมดุลให้กับหน้าตักของพอร์ตได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ กองทุนเหล่านี้มีทีมงานระดับสถาบันคอย cross check มูลค่าที่แท้จริงให้เราอย่างเข้มข้นครับเอาละค่ะ ตอนนี้เราเข้าใจความเสี่ยงของ DCR แล้วก็รู้วิธีหลีกเลี่ยง value trap แล้ว คำถามสำคัญคือ เราจะประกอบร่างความรู้พวกนี้ ให้กลายเป็นโครงสร้างพอร์ตที่ใช้งานได้จริงในสภาวะวิกฤตได้อย่างไรคะอิงในจังหวะที่ตลาดกำลังปรับฐานนะคะ พิมพ์เขียวที่จะตอบโจทย์นี้คือ โครงสร้าง 2 ถังเงิน หรือ two bucket architecture ครับ ซึ่งเราจะนำมาทำงานร่วมกับระบบ core satellite setup ด้วยครับโครงสร้าง2ถังเงินถังแรกคืออะไรคะ ถังแรกคือ ถังป้องกัน หรือ defensive bucket ครับ เราจะจัดสรรเงินสด สลากออมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงมากๆไว้ในถังนี้ครับเพื่อรองรับค่าใช้จ่าย 1-3 ปีแรกใช่ไหมคะใช่ครับถังนี้ไม่ได้มีไว้หาผลตอบแทนนะครับแต่มันทำหน้าที่เป็นแผงกันชนพฤติกรรมหรือ behavioral buffer ครับผมฮะคือถ้าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นตกหนักๆ 30% เราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกเพราะเรามีเสบียงในถังป้องกันตุนไว้แล้วถูกต้องครับทุกท่านจะไม่ต้องฝืนใจขายหุ้นในยามตลาดปรับฐานเลยมันสกัดกั้นกลไก DCR ได้อย่างเด็ดขาดครับพอเราล็อกพฤติกรรมตัวเองได้แล้วเราก็ปล่อยให้ถังใบที่2ทำงานใช่ไหมคะใช่ครับถังใบที่2คือถังเติบโตหรือ growth bucket ครับถังนี้เราจะจัดสรรเพื่อระยะยาวโดยแบ่งน้ำหนัก70%ถึง 80%ไว้ในแกนหลักหรือโคครับแกนหลักที่ว่านี้คืออะไรคะก็คือกองทุนดัชนีโลกที่ต้นทุนต่ำและหมุนเวียนต่ำครับเพื่อเกาะพลังเศรษฐกิจทบต้นระยะยาวไปเลยแล้วอีก20%ถึง 30%ที่เหลือล่ะคะส่วนนี้เราจะวางไว้ในส่วนเสริมหรือ Satellite ครับเพื่อใช้ดักชอนสินทรัพย์ปันผลพรีเมียมที่ PBV ต่ำเพื่อสร้างขอบล่างราคาที่ปลอดภัยตามหลัก Margin of Safety นั่นเองครับโอ้โหเห็นภาพชัดเจนมากค่ะทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมซัพพอร์ตหลังบ้านของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดที่จะช่วยค้ำจุนให้ทีมงานหลังบ้านมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังงานวิจัยชั้นนำมาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตเกษียณให้ทุกคนได้วันต่อวันครับครับผมคือถ้าทุกท่านจัดสรรโครงสร้างพอร์ต2ถังตามนี้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องคาดเดาตลาดอีกต่อไปค่ะจริงค่ะแต่ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ทีมงานอยากจะถามเผื่อผู้ฟังบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่าการจัดพอร์ตแบบนี้มันดูเสี่ยงไปฮะคือถ้าเรากลัวความผันผวนมากๆเราเลือกถือเงินสด 100% ไปเลยเพื่อหนีความเสี่ยงมันมีจุดบอดอะไรซ่อนอยู่ไหมคะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับการทำแบบนั้นเนี่ยทุกท่านกำลังจะเจอกับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นนั่นคือความเสี่ยงด้านอายุไขหรือ longevity risk ครับความเสี่ยงด้านอายุไขคือการที่เราอายุยืนยาวขึ้นใช่ไหมคะใช่ครับในยุคที่นวัตกรรมทางการแพทย์ก้าวหน้าทุกท่านอาจจะมีอายุยืนยาวไปถึง100 ปีนะครับความพยายามที่จะปลอดภัยเกินไปโดยถือแต่เงินสดเพื่อหนีความผันผวนเนี่ยมันอาจกลายเป็นการการันตีเลยนะครับว่ากำลังซื้อของท่านจะถูกเงินเฟ้อกัดกินจนหมดครับโอ้โหกลายเป็นความย้อนแย้งไปเลยนะคะพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแต่กลับเจอความเสี่ยงที่ใหญ่กว่าถูกต้องครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการยอมรับความเสี่ยงในถังเติบโตหรือ growth bucket จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกครับแต่มันคือความจำเป็นทางคณิตศาสตร์เพื่อความอยู่รอดในระยะยาวครับหลังจากที่เราผ่ากลไกคณิตศาสตร์การเงินสยบ Dollar Cost Averaging และทศวรรษเปราะบางไปแล้วทุกท่านมองว่าระบบการล็อกเสบียงถังเงินสด 2-3 ปีแรกคือแผงกันชนที่ดีที่สุดหรือการเลือกจัดสรรเข้า Lifetime Annuity เพื่อล็อกกระแสเงินสดขอบล่างราคาปลอดภัยคือทางรอดที่แท้จริง
คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะ วันนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ